รายงานสภาพอากาศในเช้าวันนี้ 21 เมษายน 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน สภาพอากาศจะเป็นเช่นไร มีฝนตกมากน้อยขนาดไหน และเมื่อวานนี้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มจังหวัดเชียงราย เลย บึงกาฬ และขอนแก่น เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง สร้างความเสียหายหลายพื้นที่ หลังจากที่มีอากาศร้อนยาวนานติดต่อกันหลายเดือน เมื่อวานนี้มีฝนเกิดขึ้นและมีพายุฝนฟ้าคะนอง จึงทำให้ PM 2.5 ลดน้อยลง ไฟป่าถูกดับลงในบางพื้นที่ รวมทั้งสภาพอากาศในวันที่ 21 เมษายน ไปจนถึง 30 เมษายน จะมีฝนตก ลมกระโชกแรง